เพื่อนเก่านะคะขอบคุณมากนะคะที่ว่ายังอยู่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันขอบคุณมากค่ะน้องๆคะความรักเนี่ยพี่ติ๋มคิดว่าทุกคนในโลกนี้ต่างโหยหาเสาะแสวงหาซึ่งบางคนโชคดีได้รักที่สมบูรณ์แบบที่สดใสมีความสุขอยู่ได้กันตลอดเท่าแก่ แต่ก็มีบางคนที่ว่าความรักไม่ได้ดั่งใจหมาย บางคนอภัพรัก ซึ่งเจ็บแล้วเจ็บอีก ไม่ว่าจะแต่งงานกี่หนกี่ครั้ง ชีวิตความรักก็ไม่เคยได้ประสบความสำเร็จ เหมือนดังผู้ชายแก่คนนี้พี่ติ๋มจะเล่าให้ฟัง เป็นคนแก่ฝรั่งที่ว่าเป็นคนที่มีเงินหน่อยนะคะ แต่แกเป็นผู้ชายที่โชคไม่ดีเรื่องการแต่งงานชีวิตการแต่งงานแกแต่งมาประมาณ2-3 ครั้งถึง2-3 ครั้งที่แกแต่งมาล้มเหลวตลอดโดยที่ภรรยาของแกไปมีชู้ซึ่งจะแต่งกี่คนเขาก็เล่นชู้กันหมดแม้กระทั่งเกิร์ลเฟรนด์ที่แกมีเขาก็เล่นชู้กันซึ่งสาเหตุเราเองก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรค่ะแกเป็นคนดีนิสัยดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่ทำไมไม่ชนะใจสาวๆหรือภรรยาพี่ติ๋มเองก็ไม่รู้นะคะพี่ติ๋มก็รู้จักแกดีเหมือนกันค่ะเราเองก็พยายามหาคำตอบนะคะว่าทำไมคนดีๆถึงไม่มีความสุขในชีวิตรักทำไมต้องล้มเหลวแกรักใครก็ล้มเหลวหมดค่ะจนกระทั่งแกไปเมืองไทยและแกพูดภาษาไทยเก่งมากค่ะแกก็เลยไปเมืองไทยก็ไปเจอเด็กผู้หญิงซึ่งเด็กผู้หญิงไม่รู้กี่คนที่แกออกเดทด้วยนะคะและซึ่งแต่ละคนที่แกออกเดทเขาก็ต้องการเงินจากแกทั้งนั้นและแกก็รู้นะคะว่าเขาต้องการเงินแกก็ให้เขาบางคนน่ะแกถึงอุตส่าห์ลงทุนให้ทำนั่นทำนี่เปิดห้องอาหารอะไรก็แล้วแต่เขาก็หลอกแกก็เชื่อซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าเด็กไปพูดอีท่าไหนแกถึงเชื่อถึงยอมลงทุนทุกอย่างน้องๆเองก็ทราบใช่ไหมคะว่าฝรั่งที่จะไปซื้อบ้านอยู่เมืองไทยน่ะจะซื้อบ้านไม่ได้คุณสามารถซื้อได้แค่คอนโดซึ่งกับเหมือนสามีพี่ติ๋มพวกเราไปซื้อบ้านกันที่เมืองไทยบ้านหลังนั้นก็เป็นชื่อพี่ติ๋มเพราะสามีพี่ติ๋มไม่สามารถจะครองนั้นได้นอกจากไปซื้อคอนโดซึ่งเราก็ซื้อคอนโดแล้วนะคะครั้งแรกแต่เราไม่ชอบเพราะว่าสาเหตุที่เราขายทันทีก็เพราะว่าตอนที่เราซื้อน่ะพอดีมีข่าวมันออกมาว่าคอนโดราคา10 ล้านแต่โดนรปภไปเปิดประตูห้องเข้าไปแล้วอ้างว่าเปิดเข้าห้องผิดซึ่งมันไม่ใช่แล้วล่ะค่ะเราก็เลยกลัวเราก็เลยว่าโอเคงั้นเราก็ขายคอนโดเราเลยมาซื้อบ้านซึ่งบ้านที่เราซื้อก็ราคาก็สูงนะคะแต่เราเป็นคนอยู่ที่อเมริกาเพราะว่าเราเป็นสัญชาติอเมริกาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการซื้อบ้านที่เมืองไทยเราก็กู้ได้แค่50%ซึ่งเขาก็เช็คทุกอย่างนะคะกว่าจะซื้อได้นี่ยากมากค่ะแต่เผอิญโชคดีที่ว่าหลานสาวเขาจบจุฬาแล้วเขาเป็นหมอสัตวแพทย์เขาก็เลยสามารถกู้ได้100%แต่ถึงจะกู้ได้100%เราก็ต้องวางดาวไปโอ้โห2-3 ล้านนะคะน้องๆครับไม่ใช่น้อยๆนะคะคิดว่าเราวางดาว4 ล้านเพราะว่าบ้านมันราคาสูงแต่หลานเขาก็ช่วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนโคไซน์ให้เพราะอาชีพของเขาแต่เราอยู่เมืองนอกเพราะนั้นมันก็ลำบากหน่อยแต่ก็ยังดีก็ยังได้ค่ะได้จากธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งเขาให้คนต่างชาติกู้แต่ก็กู้ได้แค่สำหรับคนต่างชาติกู้ได้แค่50%พอดีหลานโชคดีหลานเขาก็เลยช่วยก็เลยกู้ได้มาค่ะซึ่งพี่ติ๋มเองก็ไม่เข้าใจนะคะว่าแกก็รู้อยู่ทางเต็มอกว่าถ้าแกไปเปิดเอาง่ายๆตัวอย่างนะคะสมมติว่าแกไปเปิดห้องอาหารพี่ติ๋มไม่รู้ว่าอาจจะเปิดได้แต่ต้องเป็นชื่อผู้หญิงคิดว่านะคะเพราะว่าอันนี้พี่ติ๋มยังไม่ได้เรียนยังไม่ได้สืบทราบค่ะก็คงเป็นชื่อผู้หญิงและแกคงจะเชื่อใจนั่นแหละค่ะเพราะว่า
แกเป็นคนที่ดีและแกคงจะเชื่อใจง่ายก็เลยเชื่อใจเขาก็ปรากฏว่าพอแกกลับมาเมืองนอกแกก็ส่งเงินให้เขาอยู่นะคะเพราะว่ารักเขาไงหลงเด็กก็ส่งเงินไปก็ปรากฏว่าพอแกกลับไปครั้งที่สองปรากฏว่าเขาขอเลิกกับแกแต่แกก็ไม่ได้ทำอะไรเลิกก็คือเลิกเพราะว่าแกไม่ใช่นิสัยที่ว่าพอมึงเลิกกูไม่ยอมแล้วไปตบไปตีแกไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแกก็ปล่อยช่วงที่แกเลิกกับคนคนนั้นที่เขาทิ้งแกไปแกก็หาคนใหม่ซึ่งแกก็หาได้ง่ายค่ะเพราะว่าน้องก็เองก็รู้อยู่แล้วว่าคนไทยเราพยายามแต่งงานกับฝรั่งเพื่อจะไปหาชีวิตที่ดีๆเลี้ยงครอบครัวอันนี้เราไม่ว่ากันนะคะเราเข้าใจสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่เคยว่ากันนะคะแกก็ไม่เข็ดอีกค่ะเอาละเด็กคนนี้ไปแกก็เล่าให้ฟังซึ่งพี่ติ๋มน่ะตอนที่พี่ติ๋มเป็นบาร์เทนเดอร์น่ะพี่ติ๋มจะรู้จักคนเยอะพี่ติ๋มมีผู้ชายแก่ประมาณ 4-5 คนที่เขาไปอยู่เมืองไทยนะคะไปอยู่ที่อุดรด้วยค่ะก็เวลากลับมาเขาเข้ามาหาพี่ติ๋มเขาก็มาเล่าให้ฟังซึ่งเราก็อไปแล้วแต่มีคนหนึ่งแกก็บอกพี่ติ๋มว่าที่แกมีแฟนเด็กนะแกรู้อยู่เต็มอกว่าเขาไม่ได้รักแกเขาต้องการแต่เงินแกบอกว่าแกแก่แล้วแกไม่คิดอะไรมากไม่รู้จะตายเมื่อไหร่แกก็เลย enjoy life ไปกับเด็กผู้หญิงพวกนั้นที่ว่าแกก็รู้ว่าแกจะไม่แต่งงานเขาพามาเมืองนอกเขาพี่ติ๋มถามว่าจะแต่งไหมแกว่าไม่แต่งเพราะแกบอกว่าถ้าแต่งมาเอาเข้ามาสักวันหนึ่งเขาก็ต้องทิ้งแกไปหาคนใหม่แกบอกว่าอยู่ที่เมืองไทยนั่นแหละถูกดีด้วยราคาบ้านเบิร์นอะไรทุกอย่างถูกดีแกอยู่ที่อุดรนะครับเพราะแกบอกพี่ติ๋มว่าแกไม่สามารถมาอยู่ที่กรุงเทพได้เพราะค่าของชีพสูงแกเลยอยู่ที่อุดรซึ่งแกก็มีความอยู่สุขอยู่ที่นั่นแต่เขาก็ไปมานะคะมาพูดถึงลุงแก่คนนี้แกก็ไม่เคยเข็ดนะคะพอได้คนเก่าทิ้งไปคนใหม่มาก็จบอีท่าเดียวคือเขาก็ทิ้งแกอีกซึ่งจะเป็นอย่างนี้มันเป็นวงกลมอย่างนี้ค่ะแต่แกก็ไม่เคยเข็ดนะคะน้องๆแกก็ยังรักเด็กชอบเด็กหลงเด็กแล้วก็ให้เด็กหลอกซึ่งมันเลยทำพี่ติ๋มก็มีแต่หัวเราะเวลาแกเล่าให้ฟังก็เลยแต่หัวเราะก็บอกว่าทำไมเธอไม่หารุ่นเดียวกันแกว่าแกไม่ชอบแกก็ชอบเด็กพี่ติ๋มก็โอ๊ยถ้าชอบเด็กคุณก็ต้องเจ็บไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่จะให้แกมาเปลี่ยนใจมาชอบคนรุ่นเดียวกันแกว่าแกรับไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่ติ๋มก็บอกว่างั้นก็เจ็บไปเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งถึงวันตายนั่นแหละแกคงจะหยุดได้ตอนที่แกเสียชีวิตนั่นแหละค่ะน้องๆเอาละค่ะก็มาเล่าแค่หอมปากหอมคอที่คนแก่แอบรักเด็กหลงรักเด็กผลสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเหลือค่ะก็เหลือแต่ตัวคนเดียวเพราะสาวๆเขาก็ไปหาคนใหม่เอาละค่ะน้องๆค่ะก็หอมปากหอมคอกันนะคะค่อยเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะขอบคุณค่ะ